สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กถาดหรือเค้กตักสไตล์เกาหลีสูตรเค้กวานิลาเนื้อนุ่มท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งครีมและซอสบลูเบอรี่โฮมเมดสูตรซอสบลูเบอรี่เปรี้ยวอมหวานอร่อยเข้ากันอย่างลงตัวพร้อมแนะนำกล่องบรรจุพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มที่การเปิดเตาวอร์มไฟอย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิลงไปด้วยเพื่อความแม่นยำจากนั้นนำเนยเข้าไปในเตาเพื่อละลายพร้อมกับการวอร์มเตาไปด้วยจากนั้นเรามาเริ่มตีส่วนผสมก็จะมีไข่น้ำตาลนมสดน้ำเปล่าไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาจากนั้นร่อนแป้งลงไปก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูผ่านกระชอนร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมที่สำคัญของการทำสปันก็คือ SP ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อจากนั้นใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายเสร็จแล้วใช้ไม้พายปาดส่วนผสมรอบๆที่อาจจะเกาะอยู่ข้างโถจากนั้นเปิดเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วสูงตีไปประมาณ1นาทีจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมเพราะอาจจะยังมีส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างไม่เข้ากันต่อไปเราก็ตีส่วนผสมต่อจากตีต่อยาวๆประมาณ 5-6 นาทีจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็ฟูขึ้นเมื่อส่วนผสมข้นและเข้ากันดีแล้วจะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปเนยละลายที่ใช้จะต้องมีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนเทเนยละลายจนหมดจากนั้นตีส่วนผสมต่อโดยใช้ความเร็วปานกลางตีไปประมาณ2นาทีลดความเร็วลงเป็นความเร็วต่ำตีจนส่วนผสมเข้ากันจนเนียนนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดจักใส่เป็นถาดขนาดประมาณ 25x20 เซนสูงประมาณ5เซนเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดให้เรียบเสมอกันเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเสร็จแล้วก็นำเข้าอบทันทีอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซตตัวพักเค้กไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากถาดจากนั้นจะนำมาตัดแบ่งโดยตัดแบ่งออกเป็น6ชิ้นละเท่าๆกันเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มมากอบแล้วไม่หดไม่ยุบตัดแบ่งเสร็จแล้วจะนำไปใส่ถาดไว้เหมือนเดิมจริงๆแล้วเราจะตัดในถาดเลยก็ได้แต่จะไม่อยากให้ถาดเป็นรอยก็เลยนำออกมาตัดข้างนอกต่อไปเรามาทำซอสบลูเบอรี่กันใช้เป็นบลูเบอรี่แช่แข็งใส่น้ำเปล่าและน้ำตาลลงไปจากนั้นต้มให้เดือดจากใส่ไฟอ่อนค่อนไปกลางต้มจนเดือดจากนั้นก็ปิดไฟแยกส่วนของเนื้อบลูเบอรี่และน้ำออกจากกันพักไว้ให้เสด็จน้ำต่อไปมาผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่าใส่รวมกันแล้วก็คนจนแป้งข้าวโพดละลายเสร็จแล้วพักไว้นำน้ำบลูเบอรี่ที่เราแยกไว้มาตั้งไฟโดยใส่น้ำแป้งข้าวโพดตามด้วยเกลือเล็กน้อยต้มจนส่วนผสมข้นเดือดโดยใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางเมื่อส่วนผสมข้นเดือดแล้วจะนำบลูเบอรี่มาเทใส่ลงไปคนส่วนผสมไม่เข้ากันแนะนำว่าให้คนด้วยความเบามือไม่งั้นบลูเบอรี่จะเละต้มต่อจนเดือดแล้วจะใส่น้ำเลมอนลงไปคนให้เข้ากันจนส่วนผสมข้นเดือดอีกครั้งจากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะแล้วก็พักซอสบลูเบอรี่ไว้ให้เย็นพร้อมที่จะนำไปตกแต่งแจ็คใช้วิปปิ้งครีมตกแต่งด้านบนเป็นวิปปิ้งครีมแบบนอนแดรี่เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการในคลิปแจ็คใช้หัวบีบแบบ 2D ค่ะจากนั้นท็อปปิ้งด้านบนด้วยซอสบลูเบอรี่โฮมเมดที่เราทำเองก็จะได้เป็นเค้กตักหรือเค้กถาดสไตล์เกาหลีที่เนื้อนุ่มน่าทานมากๆรสชาติของซอสบลูเบอรี่มีความเปรี้ยวอมหวานอร่อยเข้ากันกับเนื้อเค้กนุ่มๆและวิปปิ้งครีมจะทดลองใส่กล่องกระดาษสำหรับใส่ขนมเป็นขนาด 9x9 เซนเป็นกล่องที่มีฝาใสสามารถมองเห็นด้านในตัวฝาสามารถปิดล็อกได้พอดีดูสะอาดและน่าทานมากๆใครทำแล้วทานไม่หมดสามารถใช้ฝาที่มาพร้อมกับถาดปิดแล้วก็แช่ตู้เย็นได้สามารถแช่ตู้เย็นได้ 3-4 วันไม่เสียขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ